เมื่อคืนคุณต้องลุกเข้าห้องน้ำกลางดึกไหมนี่เป็นคำถามธรรมดาที่ไม่ธรรมดาไตนอกจากจะเป็นรากฐานชีวิตแล้วยังช่วยควบคุมการเปิดปิดและการบีบตัวของกระเพาะปัสสาวะเมื่อเกิดภาวะไตอ่อนแอแล้วจึงทำให้มีอาการปัสสาวะบ่อยโดยเฉพาะตอนกลางคืนปัสสาวะกระปริดกระปร่อยอ่อนเพลียเรื้อรังผมงอกก่อนวัยนอนไม่หลับขี้หนาวหลงลืมง่ายในทัศนาการแพทย์จีนไตจะเริ่มอ่อนแอลงตั้งแต่วัย30 ปีจึงควรเฝ้าสังเกตอาการของไตอ่อนแอแล้วบำรุงเสริมสร้างไตแต่เนิ่นๆคิดถึงสุขภาพคิดถึงเอิร์นเวย์